สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่โซ่ของเครื่องเลื่อยโซ่ยนต์โปโลนะครับผมรุ่น PL115i นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใส่กันเลยนะอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรามาถอดฝาครอบโซ่กันเลยนะครับโดยคลายน็อต2ตัวนี้นะครับเมื่อทำการถอดน็อตออกแล้วเราดึงฝาครอบออกนะครับจากนั้นนะครับเรามาสังเกตโซ่กับบาร์โซ่นะครับว่าเราจะใส่ยังไงมันจะมีจุดสังเกตนะครับมีลูกศรที่บอกอยู่ตรงฝาครอบนะเป็นลูกศรชี้ออกไปตามเข็มนาฬิกานะครับผมในตัวโซ่ก็จะมีบอกเหมือนกันนะครับก็จะใส่โซ่เข้าไปก่อนนะครับเสร็จแล้วเราใส่บาร์โซ่ตามหลังนะครับเพื่อให้การประกอบของเราง่ายขึ้นนะครับก็ยกบาร์ขึ้นนิดนึงนะครับเราก็ไล่โซ่เข้าไปในบาร์ครับเมื่อใส่เสร็จแล้วก็นำฝาครอบตัวบาร์โซ่ใส่เข้าไปนะครับพอประกบเสร็จแล้วเราใส่น็อตยึดเข้าไปนะครับ2ตัวครับจุดนี้เรายังไม่ขันแน่นครับเดี๋ยวเราจะมาตึงโซ่กันอีกนะครับผมมีจุดสังเกตอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ด้านล่างโซ่เนี่ยครับเราใช้ไขควงไขเข้าไปครับเราจะทำการตึงโซ่ไม่ให้หย่อนมากหรือตึงเกินไปนะครับเราก็จะปรับไม่ให้ตึงมากนะครับเราได้องศามาแล้วนะครับเราก็จะทำการขันน็อตยึดน็อตให้แน่นนะครับลักษณะของโซ่ก็จะประกอบประมาณนี้นะครับผมครับสำหรับการใส่โซ่ปรับโซ่ครับผมก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ